มันใจยักษ์ใหญ่โตอยากให้ขายดีเปล่าไม่รู้อ่ะแล้วแต่พ่อนี่ได้ลองจับคนร้องเพลงแรกเป็นจำได้ไว้จะจำคือยังไม่รู้ที่เราฟังแล้ว